เช้านี้ล้อหมุนจาก101ไอแดดอ่อนๆทาบถนนเสียงเครื่องยนต์ไม่ดังเท่าความคิดถึงที่อยากหนีงานหนีเวลามาหาความเงียบให้กับหัวใจได้พักหายใจทริปนี้ผมจะพาไปกราบพระที่วัดถ้ำผาแดดวัดบนภูผาที่ศรัทธาเดินนำส่วนร่างกายค่อยๆเดินตามไปลมบนเขาพัดหอบเอาความวุ่นวายลงหุบเหลือไว้แค่ใจกับคำถามง่ายๆเราวิ่งเร็วไปทำไมทั้งที่ปลายทางก็แค่ความสงบไหว้พระเสร็จพระอาทิตย์เริ่มอ่อนแรงแต่ดาวกำลังเตรียมตัวขึ้นเวทีคืนนี้ผมจะไปนอนแคมป์ดูดาวสะท้อนน้ำที่อ่างเก็บน้ำในวนอุทยานภูผาแดดเต็นท์หนึ่งหลังกีตาร์หนึ่งตัวกับใจวัย50 กว่าที่ยังอยากเชื่อว่าความสุขไม่แพงแค่อยู่ถูกที่ถูกเวลาถ้าคุณกำลังเหนื่อยถ้าคุณกำลังถามตัวเองว่าชีวิตต้องการอะไรกันแน่เดินทางไปพร้อมกันครับ101ภูผาแดดบางทีคำตอบอาจจะนั่งรอเราอยู่ใต้ดวงดาวถือว่าโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ผมมาที่จริงมันต้องมาขึ้นรถตรงนี้นะแต่ด้วยความที่เรามาถึงตอนเย็นแล้วก็นักท่องเที่ยวไม่เยอะแล้วเขาอนุญาตนะครับให้เราขับรถขึ้นไปข้างบนเองเลยซึ่งถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณไม่ต้องมารอขึ้นนะถ้ามอเตอร์ไซค์คุณขับขึ้นไปได้เลยมันมีที่จอดของมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างบนแต่รถยนต์เนี่ยต้องจอดถามก่อนนะครับว่าเขาอนุญาตไหมอันนี้ผมเดินก็ไปถามเขาแล้วนะผมยืนอยู่ตรงหน้าพระพุทธรูปที่นั่งนิ่งๆท่ามกลางรากไม้เก่าแก่รากที่พันกันเหมือนชีวิตคนยุ่งเหนียวแน่นแต่สุดท้ายก็ยังโอบพระไว้ได้ทั้งองค์นี่คือวัดถ้ำผาแดนวัดที่ไม่ได้ใช้ปูนเล่าเรื่องแต่ใช้ไม้ใช้เวลาใช้ความอดทนของธรรมชาติมาสอนคนใจร้อนอย่างผมเดินช้าๆผ่านเสาไม้ที่ไม่รู้ต้นไหนเริ่มต้นไหนจบเหมือนเส้นทางชีวิตที่บางวันเราก็ไม่รู้ว่ากำลังเดินหนีหรือเดินหาอะไรอยู่แสงแดดลอดเข้ามากระทบพื้นกระทบใจจนผมเผลอคิดว่าบางทีความสว่างอาจไม่จำเป็นต้องดังแค่ถูกจุดก็พอเมื่อมองไกลออกไปเห็นผืนป่าเห็นอ่างเก็บน้ำนิ่งๆโลกข้างล่างยังวุ่นแต่ตรงนี้ใจผมหยุดผมขอพรให้ใจแข็งแรงเหมือนไม้เก่าเหล่านี้ที่ผ่านแดดผ่านฝนผ่านการเวลาแต่ยังยืนอยู่อย่างสง่างามบางทีการมาไหว้พระอาจจะไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนโชคแต่เพื่อเตือนตัวเองว่าถ้าใจเรานิ่งได้โลกทั้งใบก็จะเสียงเบาลงเองผมยืนอยู่ตรงนี้ใต้ร่มเงาพญานาคไม่ใช่แค่ตัวใหญ่
แต่ใหญ่พอที่จะบังความฟุ้งซ่านในใจคุณได้ทั้งก้อน ตรงหน้าคือพระพุทธองค์ประทับเหนือเศียรนาคสงบนิ่งแบบไม่ต้องอธิบาย แต่มันทำให้คนยืนมองเผลอเงียบตามอย่างสมัครใจ ที่วัดถ้ำผาแดนงานศิลป์ไม่ใช่แค่สวย แต่มันพูดด้วยลายเกล็ดพูดด้วยดวงตานาคพูดด้วยท่าทางของพระที่เหมือนจะบอกว่าไม่ว่าโลกข้างล่างจะวุ่นวายแค่ไหนตรงนี้ยังมีที่ให้ใจวางลงวัดแห่งนี้ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกเหนือใครแต่ทำให้รู้ว่าเราเล็กแค่ไหนการยอมรับเล็กบางครั้งก็คือความยิ่งใหญ่แบบเงียบๆผมสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะเดินต่อเพราะรู้ว่าค่ำนี้ยังมีดวงดาวรออยู่และใจดวงนี้เบาพอที่จะไปนอนฟังเสียงความเงียบแล้วไปแล้วครับตอนนี้ผมลงจากถ้ำผาแดนเวลาเกือบ5 โมงเย็น4 โมง 50นะครับเดี๋ยวผมจะไปที่อุทยานวนอุทยานนะครับวนอุทยานแห่งชาติภูผาแดนอีกที่หนึ่งซึ่งห่างจากนี่เราไม่แน่ใจน่าจะไม่เกิน10 โลห่างจากวัดนี้ไปนะครับไม่เกิน10 กิโลผมมาถึงวนอุทยานภูผาแดน5 โมงครึ่งนะครับแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวนะมันก็เหมือนจะครึ้มๆสักหน่อยฟ้าจะมืดสักหน่อยนะตรงนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์ละเดี๋ยวผมจะลงเต็นท์กลางเต็นท์น่าจะนอนตรงหลังนี่เลยตรงง่ายๆนี่เลยนะครับน่าจะเอาตรงนี้แหละง่ายดีใกล้ดีเนี่ยเพราะไม่อยากขนของลงไกลนะแต่บรรยากาศใช้ได้เลยคุณตอนเย็นๆอยากให้มาเห็นเลยนะครับเนี่ยฮะแสงเย็นคล้อยตับฟ้าจากสีฟ้าค่อยๆซึมเป็นสีชาคล้ำผมขับรถมาถึงวนอุทยานผาแดนช่วงเวลาที่กลางวันกำลังจะเดินจากไปและกลางคืนกำลังจะเดินเข้ามาแทนลานกลางเต็นท์กว้างเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองตอนนี้มีแค่เต็นท์ผมหลังเดียวเหมาลานไปก่อนเหมือนโลกทั้งใบอนุญาตให้ผมอยู่คนเดียวสักพักผมค่อยๆกางเต็นท์อย่างไม่รีบเร่งเหมือนกำลังกางเวลาชีวิตให้มันช้าลงลมเย็นเริ่มจับต้นคอกลิ่นป่าผสมกลิ่นหญ้าและท้องน้ำนี่แหละธรรมชาติที่แท้จริงอย่างที่ผมใฝ่หาเตาไฟเล็กๆถูกจุดขึ้นเนื้อแห้งลงกระทะเสียงชาเหมือนความสุขราคาถูกแต่โคตรจริงต่อด้วยเมนูบ้านๆอย่างต้มยำปลากระป๋องอาหารชาวแคมป์ที่ไม่ต้องหรูแต่กินแล้วอุ่นทั้งท้องทั้งใจระหว่างที่ผมกำลังคนหม้อก็มีไฟรถโผล่มาอีกคันนักเดินทางมาอีกคนมากางเต็นท์เพิ่มอีกหลังจากลานเงียบๆก็กลายเป็นรอยยิ้มและคำทักไม่รู้จักชื่อไม่รู้มาจากไหนแต่คุยกันเหมือนกับรู้จักกันมานานนี่แหละมิตรภาพของนักเดินทางไม่ต้องสัญญา
แค่แบ่งเวลาเย็นๆร่วมกันค่ำลงแล้วผมจะหยิบกีตาร์ขึ้นมาดีดเพลงเหงาปล่อยให้เสียงกีตาร์ลอยไปตามลมไม่ได้เล่นให้ดังแต่ให้ชัดในใจแล้วผมจะนอนหงายมองฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวดาวไม่ได้ถามว่าเราสำเร็จหรือยังแค่บอกเบาๆว่าวันนี้คุณมาถูกที่แล้วใครเนาะใครช่างทำเธอให้น้ำตาลุกไหลพลังรินจึงร้องเพลงก่อนทั้งคืนส่งไปตามสายลมบุถึงเธอเพื่อเนื้อชีวิตยังมีหวังอีกยาวไกลเพื่อเนื้อจะเศร้าจะซึมกันไปยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้คุณมา ดูอรุณสวัสดิ์ครับเช้าวันที่สดใสอากาศดีมากครับดีจริงๆอากาศดีจริงๆโอ้สุดๆเดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศตอนเช้าครับเช้านี้ผมตื่นก่อนนาฬิกาไม่ใช่เพราะเสียงปลุกแต่เป็นเพราะความเงียบที่ปลุกใจให้ลืมตาเองแสงแรกของวันค่อยๆไหลบนผิวน้ำเหมือนชีวิตไม่ได้เร่งแต่ก็ไม่เคยหยุดเดินที่นี่คือวนอุทยานภูผาแดนเช้าที่ไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงแจ้งเตือนมีแค่เสียงลมกับเสียงน้ำที่ขยับตัวเบาๆเหมือนกำลังจะสอนผมว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องดังถึงจะมีความหมายผมมองต้นไม้กลางน้ำยืนเด่นลำพังรากแช่น้ำยอดชูฟ้ามันไม่ถามว่าใครจะมองเห็นมันแค่ยืนของมันอย่างมั่นคงเหมือนคนเราบางช่วงชีวิตต้องยืนอยู่กลางความไม่แน่นอนแต่ถ้าใจยังหยั่งรากได้ไม่ว่าคลื่นจะแรงแค่ไหนเราก็ไม่ลงเมื่อคืนลานกลางเต็นท์มีแค่ผมวันนี้ธรรมชาติเหมือนชวนคนทั้งโลกมานั่งเงียบๆพร้อมกันโดยไม่ต้องนัดผมนั่งจิบกาแฟมองแสงแดดสะท้อนน้ำแล้วนึกถึงชีวิตที่ผ่านมาวันที่เร่งวันที่พลาดวันที่คิดว่าตัวเองสายเกินไปแต่เช้านี้สอนว่าดวงอาทิตย์ไม่เคยขึ้นเร็วและมันก็ไม่เคยสายมันขึ้นในเวลาของมันบางทีชีวิตคนก็แค่นั้นไม่ต้องเปรียบกับใครไม่ต้องรีบตามใครแค่มองให้ทันหัวใจตัวเองผมเก็บพับเต็นท์
เก็บความเงียบใส่กระเป๋าก่อนออกเดินทางต่อพร้อมความคิดง่ายๆถ้าเช้าวันไหนคุณยังมีแรงลุกยังเห็นแสงยังได้หายใจวันนั้นชีวิตก็ยังน่าเดินต่อเสมอการเดินทางไม่ว่าจะไกลแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องมีวันหันหลังกลับธรรมชาติที่ภูผาแดนไม่ได้สอนให้เราหนีชีวิตแต่มันสอนให้เราหยุดแล้วมองชีวิตให้ชัดขึ้นต้นไม้ต้นเดิมยืนอยู่ที่เดิมผ่านฝนผ่านแดดผ่านฤดูไม่เคยรีบไม่เคยบ่นแต่ก็ยังเติบโตในแบบของมันสายน้ำไหลไปข้างหน้าไม่เคยย้อนกลับเหมือนวันเวลาของเราที่ต่อให้คิดถึงแค่ไหนก็เอาวันเก่ากลับมาไม่ได้บางช่วงชีวิตเราอาจจะเหมือนพระอาทิตย์ยามเย็นอ่อนแรงซีดแต่ไม่ได้แปลว่าเราหมดค่าเพราะพรุ่งนี้แสงแรกที่ยังมีชื่อของเราอยู่ถ้าคุณกำลังเหนื่อยกำลังแพ้หรือกำลังท้อแท้จนอยากหยุดขอให้จำไว้ว่าธรรมชาติไม่เคยเร่งใครและชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องชนะทุกวันแค่ยังยืนอยู่ยังหายใจยังไม่ยอมแพ้แค่นั้นก็ถือว่าเก่งมากแล้วก่อนปิดคลิปนี้ผมขอทิ้งคำถามไว้คำหนึ่งให้คุณเอากลับไปคิดต่อวันนี้คุณกำลังใช้ชีวิตหรือแค่พยายามเอาตัวรอดจากมันอยู่แล้วพบกันใหม่กับการเดินทางครั้งหน้า โอ้ถ้ามองจากมุมนี้ทางเข้านี่นะสวยมากเลยนะครับสวยเลยผมว่าแบ็คกราวด์ด้านหลังมันเป็นภูเขาเลยไปแล้วครับ